อเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันก่อนนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธมีนาโถสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบธัมโมมีนาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆมีนาโถขอเชิญทุกท่านกราบนมัสการพระอาจารย์มนเทียนธีรจโตพร้อมกันค่ะกราบกราบกราบขออาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนามัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอความเจริญในธรรมจงพึงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนกลุ่มวิปัสสนาทุกท่านวันนี้อาตมาได้กลับมาพบกับท่านทั้งหลายก็ตรงกับวันที่9เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2567ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันศุกร์ขึ้น5ค่ำเดือน9ปีมะโรงก็เข้าครับพรรษามาได้ครึ่งเดือนกว่าๆแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท่านทั้งหลายได้ตื่นขึ้นมากระทำคุณงามความดีหรือไม่ปล่อยเวลาที่มันล่วงเลยไปให้มันปราศจากประโยชน์ทำทุกนาทีให้มีคุณค่าเพราะว่าเวลาของเราการเดินทางของเราในชาตินี้ก็ใกล้จะถึงจุดถึงจุดเรียกว่าจุดสิ้นสุดแล้วจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วมีระยะเวลาที่จะประกอบคุณงามความดีอย่างนี้อีกไม่นานเพราะถ้าเราหลุดไปในภพภูมิอื่นเราก็มีโอกาสที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ได้ไม่มากที่ถ้าเกิดพลาดพลั้งไปตกอยู่ในอบายภูมิยิ่งไม่มีโอกาสเสียเวลาในการปฏิบัติธรรมของเราอีกถ้าเราตกไปหยุดในอบายภูมิทั้ง4เพราะถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วยังไม่สามารถที่จะไปปิดอบายได้ก็ยังมีเหตุมีปัจจัยเผื่อพลั้งพลาดไปแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะที่มันเป็นบารมีอยู่นะก็มีบางชาติที่ไปพลาดตกในนรกตอนที่พระองค์ยังไม่ได้รับพยากรณ์ยังเป็นอนิยตโพธิสัตว์พระองค์บางชาติก็พลาดไปเพราะนั้นต้องระมัดระวังต้องรีบขวนขวายเวลาเราหมดเวลาใกล้ของเราใกล้จะหมดแล้วแต่อาตมาสังเกตดูในกลุ่มของวิปัสสนานี่ก็ทุกคนก็มีอัธยาศัยมีอุปนิสัยในการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของกรรมฐานซึ่งเป็นทางเดียวทางสายเอกที่จะพาท่านทั้งหลายไปสู่ความบรรทุกในอนาคตข้างหน้าแต่การสังเกตผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราสามารถสังเกตได้สังเกตจากการประพฤติปฏิบัติสังเกตจากการพูดหลังจากนี้เราสามารถที่จะสังเกตได้แต่บางทีเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปบอกอัธยาศัยก็สามารถที่จะเห็นได้เหมือนกับอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์เนี่ยคนไหนที่เขาประกาศตัวว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือมีความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเขาเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าพระโพธิสัตว์นี่เขาก็จะมีอัธยาศัยอัธยาศัยที่มันติดตัวข้ามภพข้ามชาติมาเนี่ยเหมือนกับท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเริ่มปฏิบัติธรรมแค่ชาตินี้หรอกมันต้องมีอุปนิสัยต้องมีอุปนิสัยที่เคยปฏิบัติกันมานั้นก็เรียกว่าอัธยาศัยของคนก็คือนิสัยที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่ภพที่แล้วมันข้ามภพข้ามชาติมาดังนั้นถ้าเราจะพูดถึงว่าอัธยาศัยก็คือนิสัยที่คิดจะสร้างบารมีแต่นิสัยที่จะ
ช่วยป้องกันไม่ให้เราทำความผิดพลาดนะด้วยการทำอกุศลก็จะมีบ้างความผิดของพวกเราก็นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่จะไปขวางกั้นมรรคผลนะเพราะฉะนั้นจะมาสังเกตดูก็ท่านทั้งหลายก็มีอุปนิสัยมีอัธยาศัยในการที่จะปฏิบัติตัวให้พ้นทุกข์ในความพ้นทุกข์ของเรานี่ก็สามารถจะพ้นได้จากการปฏิบัติโดยตรงนะลงมือปฏิบัติจะเป็นยุบหนอพองหนอจะเป็นสัมมาอรหังที่จะเป็นพุทโธก็ตามนี่เรียกว่าลงมือปฏิบัติโดยตรงแต่ว่าบางช่วงบางเวลาเราอาจจะไม่มีเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาฟังธรรมบ้างเพราะสมัยก่อนนั้นก็มีหลายสาวกหลายรูปนะหลายคนที่สำเร็จโดยการฟังธรรมจนสามารถสำเร็จได้เพราะเวลาฟังแล้วก็พิจารณาพิจารณาปล่อยกระแสจิตไปตามธรรมเทศนาก็จะสามารถให้บรรลุธรรมได้บางบางรูปนี่พูดไม่กี่คำก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์สำเร็จเป็นโสดาบันมีดวงตาเห็นธรรมหรือบางคนบางท่านไม่ต้องไปฟังจากพระไม่ต้องไปฟังจากพระก็สามารถบรรลุธรรมได้อย่างพระโมคคัลลานะเนี่ยฟังธรรมจากพระสารีบุตรซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ยว่าพระอัสสชิอาจารย์ของพระสารีบุตรเนี่ยก็เทศอย่างไรก็ว่าอย่างไรพระสารีบุตรก็ไปบอกโกริตะหรือว่าโมคคัลลานะก็บรรลุเป็นโสดาบันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะคิดว่าการบรรลุธรรมของเราจะต้องลงมือปฏิบัติอย่างเดียวนะฟังธรรมก็เป็นเหตุทำให้เราสามารถบรรลุธรรมได้หรือเราไปพบไปพิจารณาไปเห็นอะไรก็พิจารณาน้อมให้มันเป็นเรื่องของธรรมะนะก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้ทีนี้อยากจะให้ท่านได้รู้จักอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่จะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นะในกลุ่มของพวกเราแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็อาจจะมีบางรูปบางท่านที่มีความปรารถนาที่จะเป็นพระโพธิสัตว์เขาบอกว่าอัธยาศัยของโพธิสัตว์ก็คือหนึ่งต้องมีเนกขมมัจฉาชาใสเนกขมมัจฉาใสเนกขมมัจฉาใสก็คือมีอัธยาศัยพอใจในเรื่องของการออกบวชออกบวชทุกภพทุกชาติคำว่าออกบวชเนี่ยคือหมายถึงการบวชศีลจารณีแต่ละครั้งก็ได้ก็มีการปฏิบัติธรรมที่นั่นมีการปฏิบัติธรรมที่นี่เข้าคอร์สที่นั่นรักษาศีลแปดแต่ศีลแปดประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในข้อนี้แต่ถ้าเป็นผู้ชายเพราะว่าพระโพธิสัตว์นี่ต้องเป็นผู้ชายถ้าเพศชาติไหนเป็นผู้หญิงก็ต้องบำเพ็ญเพียรให้เป็นผู้ชายก็เพราะว่าคนที่จะมาเป็นพุทธเจ้าได้ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นแต่ถ้าโยมผู้หญิงท่านใดที่ปรารถนาจะเป็นผู้ชายก็เราก็ตั้งความปรารถนาตั้งความปรารถนาก็สามารถที่จะเปลี่ยนเพศได้เปลี่ยนเพศได้หรืบางบางชาติของพระโพธิสัตว์ก็มีการไปเปลี่ยนเพศเพราะว่าทำผิดสิ่งข้อที่สามก็เปลี่ยนเพศก็สวยทำให้เสียเวลาไปอีกเพราะฉะนั้นอัธยาศัยของผู้ที่จะเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก็คือมีอัธยาศัยพอใจในการออกบวชแต่ทุกชาติเลยนะผู้ชายที่ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่สมัยก่อนเมื่อยังพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นมาเนี่ยเขาออกบวชเป็นฤาษีเหมือนอย่างบางชาติของพุทธเจ้าที่สมัยทัตดาบทน่ะนั่นก็เป็นฤาษีตอนชาติที่จะได้รับพยากรณ์จากที่พังกรพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็เป็นฤาษีมีอัธยาศัยน้อมไปในเรื่องของการบวชเรียกว่าในคัมมะเนี่ยญาติโยมก็บางท่านก็มีอุปนิสัยแต่เป็นโยมผู้หญิงก็จะเข้าคอร์สปฏิบัติไปบ่อย
ให้เข้าคาดปฏิบัติบ่อยๆหรือว่าวันพระไม่มีเวลาที่จะไปวัดก็สมาทานศีลสมาทานศีล8นะปฏิบัติศีล8ข้อก็เรียกว่ามีจิตน้อมในเรื่องของการบวชการออกบวชก็จะเป็นอุบายที่จะทำให้เข้าใกล้ในเรื่องของพระนิพพานจุดหมายปลายทางที่เราปรารถนากันนี่เราสังเกตตรงนี้พอใจยินดีในการออกบวชประการที่สองผู้ที่จะมีอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์เนี่ยก็วิเวกัจฉาสัยวิเวกัจฉาสัยก็คือมีความพอใจอยู่ในที่เงียบๆในที่สงัดผู้เดียวเรียกว่าปริกวิเวกหาทางปฏิบัติพิจารณาธรรมพูดง่ายๆก็คือชอบปฏิบัติไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะไม่ชอบด้วยวิธีการที่จะชอบแบบอึกกระทึกคึกโคมไม่สามารถอยู่คนเดียวได้สามารถอยู่คนเดียวได้แล้วก็มีอัธยาศัยพอใจที่จะอยู่ในที่สงบเราจะเห็นว่าสมัยก่อนเมื่อมีภิกษุเข้ามาบวชมีกุลบุตรเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเมื่อรับกรรมฐานจากครูบาอาจารย์แล้วก็จะปลีกวิเวกนะปลีกวิเวกก็คือหาทางที่เงียบๆหาทางหาที่สถานที่ที่สงบแล้วก็ไปปฏิบัติเรียกว่าวิเวกัจฉาสัยมีความพอใจยินดีในที่เงียบๆในที่สงบไม่ชอบความอึกกระทึกคึกโคมต่อมาก็คืออโรพัตอโรพัตชาใสอโรพัตชาใสก็มีความพอใจในการบริจาคทานเพราะว่าการบริจาคทานเนี่ยเป็นช่องทางที่จะสละมัจฉริยะคือความตนีออกไปจากจิตใจมีช่องทางใดที่จะทำทานได้ก็หาโอกาสทำมีความยินดีพอใจเห็นผู้ที่ตกยากตกทุกข์ได้ยากก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือมีจิตใจเมตตาต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากทุกวันนี้อาตมาก็อดไม่ได้ที่จะดูคลิปในเรื่องของสงครามที่ดูนี่ไม่ใช่ว่ากลัวไม่ใช่ว่ากลัวแต่ว่าสงสารดูด้วยความสงสารเวลาเขาจะถล่มกันเขาก็ประกาศให้ทราบเนี่ยเราเห็นพวกชาวบ้านอุ้มลูกจูงหลานเอาข้าวของมาทุกลานะเพราะว่าลาบ้างบรรทุกรถบ้างลาก็มีเอาสัตว์มาบรรทุกของอุ้มลูกจูงหลานมาเห็นแล้วอเนจอนาถเห็นแล้วสงสารเนาะแต่เราไม่ได้ดูเนาะเราไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูกเนาะแต่เห็นว่านี่คือผลกระทบของความโหดร้ายเรื่องของสงครามหาความสงบสุขไม่ได้เลยอย่างเรานี่โคตรโชคดีเลยญาติโยมทั้งหลายถือว่าโคตรโชคดีเลยอยู่เมืองไทยเราก็ไม่ได้มีสงครามอะไรขนาดนี้แต่มาอยู่อเมริกากันก็มีแต่ความสะดวกสบายเป็นโอกาสที่เราจะได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมอย่างเกิดสงครามอย่างตะวันออกกลางเนี่ยจะมานั่งพุทโธยุบหนอพองหนอนี่มันก็ไม่ได้เดี๋ยวไซเรนเตือนภัยขึ้นมาก็ต้องวิ่งหลบเขาหลุมเขาหลุมหลบภัยก็ลำบากเราท่านทั้งหลายนี่ถือว่าสบายนะทางยูเครนกับรัสเซียก็ถล่มกันหาความสงบสุขไม่ได้อิสราเอลก็มีแต่สงครามปาเลสไตน์เลบานอนเยเมนอิหร่านเล่นกันมั่วไปหมดเรานี่โชคดีที่สุดแล้วเอาความโชคดีตรงนี้แหละหาโอกาสตรงนี้แหละญาติโยมทั้งหลายพยายามทำกันต่อไปเพราะนั้นอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์อีกอย่างหนึ่งก็คือมีความพอใจในการบริจาคทานแต่มันอยู่ในจิตใจไม่ต้องมีใครบังคับมันเห็นแล้วมันเกิดเองในการบริจาคทานนี่ยังเป็นพื้นฐานนะเป็นพื้นฐานของการทำความดีเลยการให้ทานเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเหมือนเป็นการเตรียมเสบียงเสบียงในการเดินทางนะเพราะว่าถ้าเสบียงไม่ดีเนี่ยเกิดบางชาติก็ลำบาก
เราจะต้องไปทำในชาติที่เกิด แต่บางทีบางคนบางท่านเขาทำไปแล้วโยมเห็นไหมบางคนพ่อบางคนตระกูลโอนมรดกให้เป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านนะนี่ว่าเขาปฏิบัติไว้ดีเขาทำไว้ดีชาติชาตินี้เกิดมาไม่ต้องทำอะไรมากจะมีสมบัติแต่ถ้าบางท่านไม่มีถึงขนาดนั้นเราก็ทำกันเองในชาติปัจจุบันแต่สมบัติมันจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดในปัจจุบันด้วยเกิดในอดีตด้วยนะนั้นคนที่เคยบริจาคทานเนี่ยเกิดมาชาติต่อไปก็จะมีเสบียงติดตัวนะเพราะนั้นอัจฉริยะของพระโพธิสัตว์นี่ชอบให้ทานไม่เอาเปรียบใครนะไม่เอาเปรียบไม่คดโกงใครนะมีความพอใจมีความยินดีในการให้นะเพราะว่าการให้นี่สถานะของผู้ให้นะดูโยมดูมือสินะมือของผู้ให้เนี่ยสูงกว่ามือของผู้รับนายโยมสังเกตไหมเวลาใดที่โยมจะให้เวลาใดที่โยมจะบริจาคเนี่ยจิตใจโยมเป็นอย่างไรนะจิตใจดีจิตใจมีเมตตาแต่ว่าถ้าขณะใดจิตใจของโยมอยากจะได้เนี่ยอยากจะได้อะไรก็ตามเนี่ยจิตใจมันเล่าร้อนนะมันเล่าร้อนเห็นชัดนะมันเห็นชัดจิตใจในขณะที่จะให้กับจิตใจในขณะที่อยากได้เนี่ยมันต่างกันจิตใจขณะที่ให้มันเย็นมันร่มเย็นมันเปลี่ยนด้วยเมตตาจะให้ใครก็มีความเมตตาที่จะให้แต่จิตใจในขณะที่อยากจะได้เนี่ยมันเล่าร้อนนะสถานะของผู้ให้ก็สูงกว่าสูงกว่าผู้รับแล้วก็การที่เราให้อะไรไปแล้วเนี่ยนะเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจจะเกิดความปราบปลื้มใจเราได้ช่วยเหลือไปหยิบยกความทุกข์ของผู้อื่นให้มันหลุดไปให้มันหายไปนั้นอัตยาศัยของผู้ที่จะมาเป็นพระโพธิสัตว์ก็คือมีอัธยาศัยในการบริจาคทานเพราะทานนี่เป็นหลักของการทำความดีเป็นเบื้องต้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตั้งต้นด้วยทานนะทานศีลภาวนานะตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็เบื้องกลางก็คือศีลแล้วก็ภาวนาเป็นชั้นสูงสุดอัธยาศัยอีกข้อหนึ่งที่เป็นของพระโพธิสัตว์ก็คืออโทสัจฉาใสอโทสัจฉาใสก็คือมีความพอใจยินดีในความไม่โกรธรู้จักระงับยับยั้งชั่งใจไม่ใช่อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่พอใจนะความโกรธนี่มันไม่ใช่เผาเฉพาะตัวเองนะมันยังมีฤทธิ์ยังมีอิทธิพลต่อคนที่อยู่รอบข้างก็เป็นคนหงุดหงิดถ้าเป็นเจ้านายมานี่ลูกน้องเข้าไม่ติดนะหาความสุขในสำนักงานไม่ได้ถ้าอยู่ในครอบครัวก็ทำให้ครอบครัวนี้หาความสงบไม่ได้อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธนะไม่ได้พิจารณาเพราะนั้นการความโกรธเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่พระโพธิสัตว์นี่จะหลีกเลี่ยงมีความพึงพอใจในการไม่โกรธเพราะความโกรธขึ้นมาความกระทบกระทั่งแห่งจิตมันเกิดขึ้นมาความไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดเป็นต้นเหตุของการทำร้ายกันทำร้ายด้วยคำพูดด่าเขาว่าประชดพูดเหน็บพูดแนมพูดจาให้เขาได้เจ็บใจพูดจาให้เขาได้ไม่พอใจเป็นความสะใจมันไม่ได้อะไรแล้วก็ได้ความสะใจความสะใจก็แวบเดียวเดี๋ยวมันก็หายไปเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเป็นพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยในเรื่องของการไม่โกรธเห็นโทษของความโกรธความโกรธนี่มันสามารถที่จะเผาเมืองได้เหมือนอย่างที่ทางตะวันออกกลางมันยิงกันอยู่เนี่ยถล่มกันด้วยระเบิดเนี่ยตึกสวยๆก็ลาบเป็นหน้ากองเป็นซากปรักหักพังก็เสียดายไม่รู้ว่า10 ปีจะได้ฟื้นฟูขึ้นมาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะมีโอกาสได้ฟื้นฟูหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็เกิดจากความไม่พอใจนี่แหละเห็นโทษของความโกรธหรือยังมันร้ายแรง
มนุษย์นี่มันสามารถจะเผาผลาญสามารถที่จะทำลายกันได้ให้ย่อยยับสามารถที่จะฆ่าคนได้เป็นล้านๆนะเหมือนในอดีตหรือบางประเทศที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเนี่ยนะประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ตายกันเป็น3 ล้านถึง 5 ล้านคนนะก็เกิดมาจากนี่แหละเกิดมาจากความไม่พอใจนะสิ่งที่เป็นความโกรธนี่สามารถที่จะทำลายมนุษย์ด้วยเราอย่างเรานี่สามารถจะทำลายได้เป็นล้านๆคนอย่างปกติท่านทั้งหลายนี่จะฆ่ามดสักตัวนึงจะฆ่าแมลงสาบสักตัวนึงหรือจะฆ่าหนูมันทำยากนะบางครั้งนี่ทำไม่ได้เลยแม้แต่มดตัวเดียวเหมือนแต่แมลงสาบที่มาอยู่ในบ้านก็ไม่สามารถจะทำได้เพราะว่าไม่มีอัธยาศัยในเรื่องนี้แต่บางคนที่อะไรนิดอะไรหน่อยนี่อย่าว่าแต่แมลงสาบเลยคนมันยังฆ่าได้คนยังฆ่าได้ฉะนั้นผู้ที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็จะไม่มีสิ่งนี้หรือมีก็มีน้อยไม่ร้ายแรงและไม่รุนแรงก็คือปโทสัจฉาใสมีความพอใจในการไม่โกรธประการที่5ก็คืออโมหัตฉาใสก็คือความพึงพอใจในการทำโมหะทำลายโมหะให้มันเบาบางความหลงเนี่ยที่ความหลงมันจะแก้ได้ด้วยปัญญาความหลงมันจะแก้ได้ด้วยปัญญาเหมือนกิเลสบางอย่างมันมีปฏิปักษ์ต่อกันถ้าเราจะทำลายมัจฉริยะก็ต้องให้ทานสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามถ้าจะทำลายความโกรธก็ต้องเมตตาทีนี้โมหะความหลงเนี่ยความหลงก็คือรู้ไม่จริงรู้ไม่เป็นไปตามความจริงมันจะเห็นตรงข้ามกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะสอนไว้จะเห็นตรงกันข้ามพระองค์ว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์เราก็เห็นว่าเป็นสุขพระองค์ว่าสิ่งนี้เป็นสุขเราก็เห็นว่าเป็นทุกข์จริงๆบางคนก็ใส่ร้ายท่านไม่เข้าใจว่าทำไมพุทธเจ้าเนี่ยจึงสอนแต่เรื่องของสิ่งที่ไม่ดีร่างกายสวยๆก็มองให้เป็นอสุภะร่างกายสวยๆก็มองว่าเป็นอสุภะสิ่งนี้เราว่ามันเพลิดเพลินพระองค์ก็ว่าไม่ใช่อะไรต่างๆเหล่านี้ก็จริงๆพระองค์ไม่ได้สอนให้เรามองโลกในแง่ร้ายหรอกแต่พระองค์สอนให้เรามองโลกในแง่ของความเป็นจริงในด้านของความเป็นจริงแต่เราบางทีความจริงก็ไม่ชอบความจริงก็ไม่ถูกใจความจริงไม่ถูกใจดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้มีอุปนิสัยเหมือนกับพระโพธิสัตว์ที่จะทำลายที่จะไปทำลายโมหะที่เรามองเห็นสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามกับคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือปัญญาใช้ปัญญาแก้นี่ปัญญาจะเกิดได้ก็เกิดจากการจากสมาธิจริงๆปัญญามันก็มีหลายระดับแต่ปัญญาที่จะไปทำลายโมหะต้องปัญญาที่เกิดจากวิปัสสนาอย่างที่ท่านทั้งหลายกำลังปฏิบัติกันอยู่นี่แหละปฏิบัติเพื่อให้มารู้จริงนี่โมหะนี่สำคัญญาติโยมทั้งหลายมันสามารถทำที่ให้เราไขว้เขวได้คือทุกวันเนี่ยน่าเป็นห่วงมากนะในเรื่องของข่าวต่างๆมีความผิดเพี้ยนในเรื่องของการปฏิบัติผิดเพี้ยนในเรื่องของหลักคำสอนวันก่อนอาตมาก็ฟังอยู่ฟังพระก็เสียดายเนาะไม่รู้ว่าท่านศึกษามาเล่มไหนบอกคล้ายๆกับที่ไอ้ลัทธิเชื่อมจิตอะไรนี่แหละบอกพระอนาคามีมันทำให้จะกลับมาเกิดไม่ได้อะไรอย่างเนี้ยพระอาตมาฟังดูก็สองรูปแหละ2 รูปแหละก็มีคนมาแย้งมาอะไรถ้าพระอนาคามีกลับมาเกิดได้มันก็ผิดเพี้ยนไปหมดแล้วเพราะไม่ได้ศึกษาให้มันเกิดความเข้าใจไปบอกว่าพระอนาคามีกลับมาเกิดก็ทุกอย่างครูบาอาจารย์ปฏิบัติมาก็หมดเลยคำสอนมาฉะนี้ญาติโยมที่มีปัญญาอย่างท่านทั้งหลายนี่ก็ไม่ได้ห่วงเพราะว่ารู้ว่ามันไม่เป็นความจริงมันเป็นความผิดแต่ว่าถ้าเป็นญาติโยมที่ไม่ได้มีความสนใจมากเหมือนกับท่านทั้งหลายนี่ก็จะเชื่อนี่ความเชื่อมันก็จะแตกเป็น2 อย่าง
บางคนบางท่านกำลังมาศึกษาใหม่ๆก็จะสับสนตกลงมันพระอนาคามีนี่จะกลับมาเกิดได้หรือกลับมาเกิดไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอาตมาจะวางจะให้หลักนะญาติโยมว่าคงทราบมาแล้วหลักในการตัดสินพระธรรมวินัยเนี่ยมันโยมจะได้ไม่หลงนะเอาหลักตรงนี้นะไปพิจารณาใครพูดถูกใครพูดผิดเนี่ยเอาตรงนี้ไปพิจารณาใครปฏิบัติถูกใครปฏิบัติผิดเนี่ยเอาตรงนี้ไปนะคำสอนหรือว่าการปฏิบัติที่จะรู้ว่าเป็นธรรมเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วย8ประการนะลักษณะธรรมวินัยที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะก็คือปฏิบัติแล้วเนี่ยเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดความกำหนัดก็คือความยินดีพอใจในกามคุณไม่ใช่หมายถึงเรื่องทางเพศอย่างเดียวมีความพึงพอใจในสิ่งในดาราในแบบในแบบนางแบบมีความพึงพอใจในในการดำเนินชีวิตที่เกลือกกลั้วไปเรื่องของคุณของกามคุณเนี่ยพอใจคนนั้นพอใจคนนี้พอใจสิ่งนั้นพอใจสิ่งนี้เรียกว่ามีความพึงพอใจในการปฏิบัติธรรมที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดถ้าสิ่งใดที่มันตรงข้ามกับคำสอนตรงนี้ไม่ใช่มีความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ถ้าเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ลองดูซิว่าการปฏิบัติของเราการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไหมหรือมันต้องยังอยู่ในกองทุกข์อยู่แต่ปฏิบัติบางอย่างเนี่ยเป็นทรมานตนเหมือนที่สมัยครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพิ่งออกบวชใหม่ๆเนี่ยเพราะสมัยนั้นก็มีความเชื่อว่าไอ้การทรมานตนเนี่ยมันเป็นวิธีการที่สุดยอดในการที่จะทำลายกิเลสนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในอินเดียซึ่งมีความหลากหลายในเรื่องของลัทธิความเชื่อเนี่ยนอนบนตะปูบ้างเอาไฟลนบ้างคือทรมานตนแบบนี้หาการหาความสุขในการปฏิบัติแบบนี้ไม่ได้เลยนะมีแต่ความทรมานนะก็มีความคิดมีความหลงผิดว่าการปฏิบัติแบบนี้มันจะสามารถทำให้พ้นทุกข์ได้นะพระองค์ก็ลองปฏิบัตินะอดข้าวลองปฏิบัติเอาลิ้นกดเพดานกำมือแน่นนะบางบางฤาษีบางตนในกำจนเล็บมันทะลุเล็บมันงอกขึ้นมาก็ทะลุเนื้อไปก็มีก็คิดว่าวิธีการปฏิบัติแบบนี้แหละเป็นการเผาผลาญกิเลสนะถ้าเราปฏิบัติแล้วมันทุกข์แบบนั้นนะมันไม่ใช่นะพระองค์ลองมาหมดแล้วแล้วพระองค์ก็กล้าพูดว่าไม่มีผู้ใดหรอกนะที่จะทรมานตนได้มากกว่าเท่ากับพระองค์นะที่แทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะพระองค์ลองแล้วในขณะที่ไปทำทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจนหนังแทบติดกระดูกก็วิธีการแบบนี้ไม่ใช่เพราะการที่จะหมดกิเลสไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายมันอยู่ที่จิตใจนะพระองค์ก็อุปมาว่าถ้าไม้สดมันอยู่ในน้ำเนี่ยไม่ว่าบุรุษท่านใดจะเอามาก่อไฟก็ไม่ติดเพราะมันเป็นไม้สดด้วยเลยก็ชุ่มเยือยางด้วยแล้วอยู่ในน้ำด้วยไม้สดมันจะมียางชุ่มด้วยน้ำด้วยก็ไม่สามารถที่จะเอามาติดไฟได้ถ้าไม้สดชุ่มด้วยยางแต่มันอยู่บนบกก็ยังไม่สามารถที่จะติดไฟได้ต้องเป็นไม้แห้งที่อยู่บนบกสามารถที่จะจุดไฟได้ก็หมายความว่าจะเผาผลาญร่างกายภายนอกอย่างไรเนี่ยจะทรมานร่างกายภายนอกอย่างไรมันก็ไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้เพราะว่ากิเลสไม่ได้อยู่ภายนอกไม่ได้อยู่ที่ผิวหนังถ้ากิเลสมันอยู่ที่ผิวหนังเนี่ยอาบน้ำก็หายเหมือนความชั่วที่เราทำเนี่ยมันฝังแน่อยู่ในจิตใจมันจะอยู่ที่ผิวหนังผมก็มานึกว่าการที่จะบรรลุธรรมได้มันต้องอยู่ในจิตใจเหมือนไม้แห้งที่มันอยู่บนบกไม้แห้งที่อยู่บนบกบุรุษก็สามารถที่จุดไฟได้พระองค์ก็เลยหันมาบำเพ็ญเพียรเรื่องของทางจิตใจบำเพ็ญเพียรมาทางจิตใจก็เลยสามารถเป็นเหตุทำให้พระองค์ได้บรรลุธรรมได้
เนี่ยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติเพื่อปฏิบัติแล้วมันทุกข์ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วมันต้องเพื่อพ้นทุกข์เนี่ยเราสังเกตตรงนี้ใช้หลักตรงนี้พิจารณาในการประพฤติปฏิบัติใดคำสอนใดที่เป็นไปเพื่อไม่สะสมกิเลสไม่สะสมกิเลสนี่คือคำสอนเป็นสิ่งที่ถูกต้องถ้าปฏิบัติแล้วฟังแล้วมันเป็นสะสมกิเลสมันก็ไม่ใช่คำสอนนี่เป็นหลักปฏิบัติเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษเป็นไปเพื่อมักน้อยก็คือคำว่ามักน้อยนี่เราใช้ในการปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเรามีความขยันมันคนละอย่างนะขยันในการทำมาหากินอันนี้มันคนละเรื่องของการปฏิบัติธรรมการเราขยันถ้าเราขยันแล้วเราทำโอทามสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้เราได้อย่างนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของไม่เกี่ยวของการปฏิบัติธรรมมันเป็นชีวิตประจำวันของเราเป็นไปเพื่อความมักน้อย เป็นไปเพื่อความสันโดษพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีในขณะนี้ แต่ก็ไม่ได้สอนให้เรางอมืองอเท้าไม่ได้สอนให้เรางอมืองอเท้าซึ่งคนละความหมายกันกับความว่าขี้เกียจแล้วก็มีความพึงพอใจในเรื่องของการอยู่เป็นหมู่อยู่เป็นหมู่ก็คือเรารู้จักจะปลีกวิเวกหาความสงบให้กับตัวเองแต่เป็นไปเพื่อความเพียรไม่เกียจค้านอันนี้เรียกว่าเป็นหนทางของเป็นคำสอนของพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายอันนี้เป็นธรรมเป็นพระวินัยเป็นวินัยเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเป็นธรรมลักษณะที่เป็นไปเพื่อความกำหนัดเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์เป็นไปเพื่อความสะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษเป็นไปด้วยคุกคีด้วยหมู่คณะเป็นไปด้วยความเกียจค้านไม่มีความเพียรเป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากอันนี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดาเนี่ยธรรมะมันเป็นสิ่งละเอียดญาติโยมทั้งหลายแม้แต่การอวดมันยังเป็นมลทินเลยอวดในสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยยังเป็นมลทินในมลทินของจิตใจเพราะฉะนั้นแม้แต่พระภิกษุที่พระองค์ได้บัญญัติพระวินัยไว้เนี่ยคำว่าอวดคนพิเศษที่มีในตนเนี่ยพระองค์นี่ปรับประมาทร้ายแรงเลยนะก็คือไปแอบอ้างว่าตัวเองเหาะเหินเดินอากาศไปแอบอ้างว่าตัวเองมีตาทิพย์อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่วิเศษที่คนทั่วไปไม่มีแต่ว่าคนพูดก็ไม่มีเนี่ยพระองค์ก็บัญญัติไปเลยว่าห้ามไม่ให้ภิกษุแม้แต่ว่าภิกษุรูปใดได้ไปพูดพระองค์ยังปรับอาบัติเลยนะคนพิเศษเนี่ยไม่มีในตนเนี่ยเพราะฉะนั้นแม้แต่การอวดแล้วก็เป็นมลทินธรรมะนี่ละเอียดมากโยมละเอียดมากนั้นเราก็มีลักษณะตัดสินได้เราจะได้ไม่มีโมหะไม่มีโมหะนั้นอัจฉริยะของพระโพธิสัตว์ก็คือจะมีความพอใจในการที่จะทำลายโมหะเพราะนั้นญาติโยมทั้งหลายเวลาเราได้ฟังอะไรเราเห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้หลัก8ประการเนี่ยไปตัดสินที่ไม่ใช่ทำไม่ใช่วินัยก็ทำไปก็เป็นไปเพื่อความกำหนัดเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์เป็นไปเพื่อความสะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่แม้แต่ความอยากใหญ่ก็เป็นสิ่งที่พุทธเจ้าห้ามเป็นไปเพื่อความไม่สันโดษเป็นไปเพื่อความคุกคีด้วยหมู่คณะเป็นไปด้วยความเกลียดค้านเป็นไปด้วยความเลี้ยงยากอันนี้ไม่ใช่คำสอนไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดาแต่ถ้าเป็นคำสอนของพระศาสดาเป็นคำสอนของพุทธเจ้าต้องเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อไม่สะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความมักน้อยเป็นไปเพื่อความสันโดษพอใจในของที่ตนมีเป็นไปเพื่อความสงบจากหมู่เป็นไปเพื่อความเพียรเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายนี่เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นคำสอนของพระศาสดา
เราก็จะได้ไม่หลงไม่หลงเพราะฉะนั้นอัธยาศัยของผู้ที่จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็จะมีความพึงพอใจในการที่จะทำลายโมหะไม่หลงในสิ่งต่างๆแต่ประการต่อมาอัธยาศัยของโพธิสัตว์ข้อสุดท้ายก็คือนิสสนัตนิสสารนัตชาใสก็คือมีความพึงพอใจในการยกตนออกจากภพไม่มีจิตยินดีในภพไม่มีจิตยินดีในการท่องเที่ยวในวัฏสงสารเพราะการเกิดของคนเรามันทุกข์มันเป็นต้นเหตุสาเหตุของความทุกข์ทั้งหมดเป็นโทษของภพของชาติที่จะเกิดพยายามที่จะปฏิบัติออกไปจากภพต่างๆก็เหมือนกับท่านทั้งหลายปฏิบัติกันอยู่นี้เพราะเรารู้เลยว่าการเกิดมันจะมีทุกข์ตามมามากมายถ้าเราปฏิบัติจนไม่สามารถที่จะเกิดได้เนี่ยมันก็จะตัดทุกข์ทั้งหมดเพราะว่าการเกิดเป็นสาเหตุของความทุกข์ถ้าโยมไม่เกิดไม่มีตัวไม่มีตนแล้วเนี่ยไอ้ทุกข์ต่างๆอีกมากมายความหิวความกระหายความพลาดพลาดการสูญเสียอะไรต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นนะนี่ทำอย่างไรเราถึงจะไม่เกิดนะนักปฏิบัติธรรมไม่ได้กลัวตายแต่กลัวเกิดไม่เหมือนกับคนทั่วไปที่กลัวตายแต่ไม่กลัวเกิดแต่หารู้ไหมว่าไอ้การเกิดนั่นแหละมันนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งหมดทำอย่างไรเราจะที่จะปิดการเกิดของเราได้หรือว่าถ้าจะเกิดก็มีกำหนดว่าจะเกิดไม่เกิน7 ชาติอย่างพระโสดาบันหรือว่าจะไม่กลับมาเกิดในกามภูมิเลยก็เป็นพระอนาคามีเพราะว่าพระอนาคามีนี้ถ้าตายในขณะที่เป็นมนุษย์ก็จะต้องไปเกิดในในสุทธาวาสพรหมหรือสุทธาวาสภูมิ5 อย่าง5 ข้อ5 ที่ทีนี้การที่จะไปเป็นพรหมเนี่ยมันจะต้องไปด้วยองค์ฌานต้องมีฌานไปมีบางคนบอกถ้าเกิดว่าเสียชีวิตในขณะที่ความเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยอย่าเหมือนญาติโยมทั้งหลายปฏิบัติไปจนจิตบรรลุพ้นแล้วมันไม่มีฌานแต่ฌานมันจะเกิดโดยอัตโนมัตินะโยมนะในคัมภีร์พระพิธรรมได้กล่าวว่าโยคีที่ปฏิบัติธรรมแล้วได้บรรลุเป็นอนาคามีเนี่ยเวลาตายไปฌานมันจะเกิดโดยอัตโนมัติแล้วก็จะไปปฏิสนธิที่สุทธาวาสภูมิ5ตั้งแต่ชั้นอวิหารตปาสุทัสสาสุทัสสีกนิษฐาที่เราสวดธรรมจักรกันจะเกิดในที่ตรงนั้นแต่ถ้าบรรลุถ้าเกิดว่าคนมันบรรลุในสวรรค์ในเทวโลกเนี่ยก็จะไปจุติก็ที่พรหมฌานมันจะเกิดโดยอัตโนมัติก่อนจะตายเนี่ยเพราะคนที่จะไปเกิดในพรหมทั้งหมดเนี่ยจะต้องไปด้วยฌานและองค์ฌานจะไปฌานไหนสุทธาวาสภูมิ5ต้องไปด้วยฌานเท่านั้นทีนี้คนที่ไม่ได้ทำฌานไว้ไม่ได้ผ่านสมถะมาถ้าเกิดว่าบรรลุในเรื่องของการปฏิบัติโดยการพิจารณาไม่ได้บรรลุโดยการทำวิปัสสนาต้องได้ทำสมาธิเหมือนกับพวกที่ปฏิบัติแบบที่จะเกิดฌานมันจะเกิดโดยอัตโนมัติในขณะที่จะเสียชีวิตแล้วก็จะไปอุบัติเราจะไปเกิดในสุทธาวาสภูมิเพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าถ้าฉันปฏิบัติแล้วไปจนถึงพระอนาคามีแล้วเนี่ยถ้าฉันไม่ได้ทำฌานไว้อย่างน้อยปฐมฌานเนี่ยมันก็จะไปเกิดได้ยังไงมันจะเกิดโดยอัตโนมัติเองนี่มีคำกล่าวในคัมภีร์พระอภิธรรมเพราะนั้นไม่ต้องห่วงขอให้เราปฏิบัติไปจริงๆเถอะเพราะนั้นท่านทั้งหลายอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ก็มีข้อสุดท้ายที่ว่าพยายามที่จะยกตนออกไปจากภพไม่ยินดีในภพไม่ยินดีในการท่องเที่ยวในวัฏสงสารเพราะว่าการเกิดบ่อยๆเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความทุกข์และมันอาจจะผิดพลาดคนเกิดบ่อยๆอาจจะผิดพลาดไปทำสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาก็จะทำให้เราตกอบายเมื่อตกอบายก็เป็นการเรียกว่าไม่มีความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติต่อไปหรือ
ทำให้เสียเวลาในการที่จะเข้าถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็มาตรวจดูว่าเรามีอัธยาศัยอะไรบ้างในนี้อัธยาศัยอะไรบ้างมีอัธยาศัยในมีความพึงพอใจในเรื่องของการออกบวชไหมรักษาศีล8เวลาวันพระก็รักษาศีลอุโบสถแล้วก็พิจารณาดูว่าเรามีอัธยาศัยนี้ไหมมีอัธยาศัยในการอยู่คนเดียวไหมมีอัธยาศัยในความรักสงบไหมหลีกวิเวกไปอยู่ผู้เดียวปฏิบัติพิจารณาธรรมดูจิตมีไหมมาตรวจดูว่าเรามีความพึงพอใจในการบริจาคทานไหมเราเต็มใจไหมถ้าเราไม่รีบเปลี่ยนเรามีแล้วเราไม่รีบเปลี่ยนไม่รู้จักเปลี่ยนจากทรัพย์ภายในเป็นทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายก็เปลี่ยนมือบ้านที่โยมอยู่ก็อาจจะเปลี่ยนดูง่ายๆแบงค์ที่เราใช้อยู่เนี่ยผ่านมือคนอื่นมากี่คนแล้วก็ไม่รู้แต่อยู่กับเราเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่กับมือคนอื่นไปซื้อของก็เปลี่ยนไปไอ้แบงค์100ที่เรามีอยู่แบงค์50ที่เรามีอยู่เดี๋ยวก็เปลี่ยนมือไปก่อนที่จะมาถึงเราก็เปลี่ยนมาไม่รู้จักกี่มือแล้วเราพิจารณาแบบนี้เรามีความพึงพอใจในการบริจาคทานหรือไม่เพราะคนที่มีอัธยาศัยในการเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยจะมีความพึงพอใจมีช่องใดที่จะทำทานได้ก็หาโอกาสทำแล้วก็มาดูต่อมาก็มีความพึงพอใจในการโกรธไม่เราโกรธเนี่ยแน่นอนถ้าเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีเนี่ยมันต้องมีความโกรธอยู่มีปฏิฆะอยู่เนี่ยความกระทบกระทั่งแห่งจิตความไม่พอใจมันมีอยู่เราเกิดบ่อยไหมเกิดแล้วมันแรงไหมเกิดแล้วมันแรงไหมเพราะมันเกิดแรงๆเนี่ยมันสามารถทำลายคนอื่นได้ทำลายด้วยกายไม่ได้ก็ทำลายด้วยวาจาแต่ทำร้ายด้วยวาจาพูดจาด่าเขากระทบกระทั่งพูดประชดประชันมันทำลายคนอื่นได้ด้วยคำพูดเรามาตรวจดูว่ามันมีไหมแล้วก็มาตรวจดูว่าในใจของเราเนี่ยมันมีโมหะมากน้อยเพียงใดมีความเห็นผิดมีความเห็นตรงข้ามไหมค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าการที่จะเชื่อเนี่ยไม่ได้เชื่อแบบงมงายแบบเชื่อในคำสอนต้องเชื่อแบบมีเหตุมีผลเชื่อแบบมีปัญญาแต่คำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเริ่มต้นด้วยปัญญาถ้าเริ่มต้นด้วยความเชื่อศรัทธาก็จะต้องปิดท้ายด้วยปัญญาเพราะนั้นก็เป็นสิ่งในที่พระองค์จะสอนให้เราว่าจะเชื่ออะไรก็ต้องเชื่อแบบมีปัญญาเพราะนั้นก็เรามีอัจฉริยะในการทำลายโมหะตรงนี้ปะแต่สุดท้ายก็ไม่มีความยินดีพอใจที่อยากจะออกไปจากภพนี้อยากจะปฏิบัติให้มันสิ้นสุดให้ทางเรามันสิ้นสุดไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่ถ้าจะเกิดใหม่ก็ไม่น่าจะเกิน7 ชาติก็คือผู้ที่ได้โสดาบันเพราะว่าเป็นหลักประกันเลยว่าภายใน7 ชาตินั้นเราจะต้องบรรลุแน่นอนปิดอบายแน่นอนแต่เกิดอย่างมากก็ไม่เกิน7หรือว่าอาจจะไม่ต้องเกิดเหมือนพระอนาคามีเลยแต่เพราะนั้นท่านทั้งหลายจะมาได้นำในเรื่องของอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์จะมีอยู่ในตัวท่านทั้งหลายแล้วก็มาพิจารณาว่าทั้ง6อย่างนี้เรามีอยู่มากน้อยเพียงใดบางคนบางท่านที่ปรารถนาพุทธภูมิปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะมี6ตัวนี้โดยอัตโนมัติจะมี6ตัวนี้เพราะนั้นก็ขอฝากท่านทั้งหลายไปเอาละวันนี้อาตมาได้นำในเรื่องของอัศยศัยของโพธิสัตว์มาบอกมากล่าวให้ท่านทั้งหลายแล้วก็มีแถมไปด้วยหลักตัดสินธรรมวินัยที่ท่านทั้งหลายจะใช้เป็นหลักพิจารณาจนจะพูดจะฟังก็ต้องมีหลักมาเทียบว่าพระรูปนี้พูดถูกไหมเราปฏิบัติถูกไหมมีหลักเทียบเพราะนั้นไม่ทิ้งหลักที่เราอยู่ในพระไตรปิฎกทีนี้อย่างพระเราก็จะมีหลักสูตรของนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกซึ่งเอามาจากพระไตรปิฎกซึ่งคณะสงฆ์ไทยเราได้เอามาบอกมากล่าว
นะถ้าสิ่งใดมันไม่ถูกเนี่ยก็คงจะไม่เผยแผ่นะเป็นหลักสูตรของพระที่เราเรียนกันตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกนะซึ่งมีอยู่ในพระไตรปิฎกนะเอาละวันนี้อาตมาก็เห็นว่าสมควรกับเวลาต่อไปก็จะได้หยุดการบรรยายจุดการใช้เสียงญาติโยมก็มาพิจารณาจิตของเรานะอยู่ในช่วงปลีกวิเวกนะหาความสงบนะพิจารณาจิตของเรานะดูจิตว่าจิตขณะนี้เป็นอย่างไรพอใจไม่พอใจขุ่นเคืองดีใจเสียใจชือว่าเฉยๆนะทำอย่างไรจะให้มันเฉยๆได้ไม่ยินดีในสิ่งที่เราชอบไม่ยินร้ายในสิ่งที่ไม่ชอบนะพิจารณาไปจนกว่าจะหมดเวลาแล้วอาตมาก็จะได้พาท่านทั้งหลายได้กรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นระดับสุดท้ายต่อไป
ตั้งสติให้ดีสูดลมหายใจลึกๆยาวๆย้ายจิตย้ายความรู้สึกจากฐานที่โยมกำหนดไปอยู่ที่ลิ้นปีความรู้สึกอยู่ที่ลิ้นปีอาหังสุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทและการเบียดเบียนอาหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดย้ายจิตจากลิ้นปีมาอยู่ที่หน้าผากความรู้สึกถึงหน้าผากแผ่ตรงไปยังสรรพสัตว์ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกับเราแบบอัปปมัญญาก็คือไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นะไม่ว่าไม่เจาะจงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่แผ่ไปทั่วๆสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราพุชะที่เกิดเป็นอันทชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอาคุณส่วนบุญส่วนกุศลให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เทินอย่าจิตจากหน้าผากมาอยู่ที่มือมือขวาค่อยๆขยับมือขวาออกไปสติกำกับการเคลื่อนไหวของมือขวาแล้วย้ายจิตจากมือขวามาอยู่ที่มือซ้ายย้ายมือซ้ายออกไปแล้วย้ายสติจากมือซ้ายมาอยู่ที่ตาค่อยๆลืมตาเดี๋ยวกล่าวคำอุทิศอีกครั้งหนึ่งขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินขออนุโมทนากับบุญส่วนบุญกับท่านทุกท่านอย่างสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันนี้อาตมาได้มาพบกับท่านทั้งหลายก็ได้นำเรื่องของอัธยาศัยก็คือนิสัยที่คิดจะสร้างบารมีเป็นนิสัยที่ติดตัวมากับท่านทั้งหลายข้ามภพข้ามชาติมาแล้วก็วันนี้พูดถึงอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่จะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องมี6ประการก็คือมีอัธยาศัยพอใจในการออกบวช
นะมีความพึงพอใจในอยู่ในที่อยู่อันสงัดมีความพอใจในการบริจาคทานมีความพอใจในการทำลายความโกรธนะพยายามจะไม่โกรธมีอัจฉริยะในการทำลายโมหะทำลายโมหะแล้วก็มีความพึงพอใจในการจะยกตนออกจากภพจากภูมิไม่มีจิตยินดีในภพภูมิที่เราจะท่องเที่ยวในสังสารวัฏหรือในวัฏสงสารเพราะว่าการเกิดเป็นเหตุของความทุกข์นี่อัธยาศัยของโพธิสัตว์แล้วอาตมาก็ได้บอกถึงหลักของเรียกว่าหลักตัดสินธรรมวินัย8ประการให้ใช้โยมเป็นหลักในการตัดสินว่าสิ่งที่เรารู้เราเห็นมีคนอื่นมาพูดมาอะไรก็จะได้มีหลักตัดสินว่าสิ่งที่ฟังมานั้นมันถูกหรือมันผิดก็คือทำเหล่าใดถ้าเป็นไปเพื่อความกำหนัดเพื่อความประกอบทุกข์เป็นไปเพื่อความสะสมกิเลสเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษเป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะเป็นไปด้วยความเกียจค้านเป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากทำเหล่านี้ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระศาสดาแต่ถ้าทำเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อไม่สะสมกิเลสเป็นไปเพื่อมากน้อยไม่อยากใหญ่เป็นไปเพื่อความสันโดษพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีเป็นไปเพื่อความสงบจากหมู่เป็นไปเพื่อความเพียรเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายให้พึงทราบว่าสิ่งเหล่านี้คือธรรมคือวินัยเป็นคำสอนของพระศาสดาอันนี้ก็เป็นหลักที่อาตมาได้มาบอกมากล่าวในวันนี้เอาละอาตมาเห็นว่าการบรรยายธรรมความพบกับท่านทั้งหลายในวันนี้ก็สมควรกับเวลาก็จะได้ขอยุติการบรรยายธรรมไว้แต่เป็นแค่นี้ญาติโยมถ้าท่านใดมีความสนใจจะปฏิบัติธรรม21ถึง23ที่วัดไทยศรีโสดาสันนเลขก็ขอเจริญพรมาปิดวาจาที่สงบปฏิบัติกันและท้ายสุดนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านได้มี สุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงสมบูรณ์มีจิตฝักใฝ่ในคุณทำคุณงามความดีหลีกเลี่ยงความชั่วแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากทุกโศกโรคภัยแล้วก็ขอให้ทุกท่านดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งเห็นจริงในโลกุตตรธรรมคือมรรคผลนิพพานด้วยการทุกคนทุกท่านขอเจริญพรขออนุญาตไหว้พระพร้อมกันก่อนนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธมีนาโถสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบธัมโมมีนาโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบสังโฆเวนะโถขอเชิญทุกท่านกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระครูนิวาสจริยธรพร้อมกันก่อนนะคะกราบกราบกราบ